วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนมีภาพเผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นรถถังของกองทัพรัสเซียถูกโจมตีและถูกเผาทำลายด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังจาวาลินและโดรนของยูเครนจนเกิดเป็นทฤษฎีรถถังไร้ประโยชน์ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เมื่อกองทัพยูเครนเริ่มตอบโต้กับรัสเซียโดยใช้รถถังอย่างจริงจังและเมื่อเริ่มเห็นชัดว่ายุทธวิธีการใช้รถถังของรัสเซียในช่วงแรกของสงครามนั้นไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามสมัยใหม่อย่างเหมาะสมดังนั้นทฤษฎีรถถังไร้ประโยชน์ก็เริ่มซาลงเหตุการณ์คล้ายกันนี้เกิดขึ้นเมื่อ50ปีก่อนในปี1973จนเกิดแนวคิดที่ว่ารถถังซึ่งปรากฏครั้งแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่1และกลายเป็นราชาแห่งการรบภาคพื้นดินในสงครามโลกครั้งที่2อาจไม่จำเป็นอีกต่อไปในอนาคตเหตุการณ์นั้นก็คือสงครามตะวันออกกลางครั้งที่4ในปี1973ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อประวัติศาสตร์การใช้รถถังและการรบด้วยยานเกราะในสงครามครั้งนั้นทหารราบอียิปต์ใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังทำลายรถถังอิสราเอลได้ราวกับยิงดอกไม้ไฟสร้างความประหลาดใจให้กับทั้งประเทศคู่สงครามรวมถึงสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังจนเห็นได้ชัดถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่งของขีปนาวุธต่อต้านรถถังแม้ว่าผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เกิดแนวคิดว่ารถถังอาจไม่จำเป็นอีกต่อไปแต่แล้วในที่สุดผู้ที่จบสงครามตะวันออกกลางครั้งที่4ก็คือกองกำลังยานเกราะของอิสราเอลโดยรถถังเป็นผู้ลงดาบสุดท้ายเพื่อนำมาซึ่งชัยชนะนั่นแสดงให้เห็นว่ารถถังยังคงมีความจำเป็นในสนามรบหลายประเทศได้รับบทเรียนจากสงครามครั้งนี้และเริ่มพัฒนารถถังรุ่นที่3อย่างจริงจังโดยลักษณะเด่นที่สุดของรถถังรุ่นใหม่ก็คือมีความสามารถในการป้องกันที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้การจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเกราะมีข้อจำกัดเพราะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อความคล่องตัวเพื่อแก้ไขปัญหานี้จึงมีการพัฒนาวัสดุใหม่ๆที่มีความสามารถในการป้องกันสูงขึ้นแม้จะมีความหนาเท่าเดิมพร้อมกับการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นเพื่อรักษาความคล่องตัวฝรั่งเศสก็เข้าร่วมในการพัฒนารถถังรุ่นที่3นี้ด้วยและได้พัฒนารถถังเลอแคร์ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นรถถังรุ่นที่ 3.5 รุ่นแรกต่อไปเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถังเลอแคร์และรุ่นอัปเกรดคือเลอแคร์ XLR กันค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มจากที่เบื้องหลังของการพัฒนากันก่อนนะคะในช่วงสงครามเย็นฝรั่งเศสใช้รถถัง AMX-13 และ AMX-30 โดย AMX-13 เป็นรถถังเบาที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1953 มีน้ำหนักเพียง 13 ตันและติดตั้งปืนขนาด 75 มม. มีความยาวมากเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถอิสราเอลและอินเดียที่นำเข้ารถถัง AMX-13 จากฝรั่งเศสนั้นได้ใช้รถถังรุ่นนี้ในการสู้รบกับชาติอาหรับและปากีสถานตามลำดับโดยการประเมินโดยทั่วไปแล้วแม้ AMX จะมีความคล่องตัวที่ดีเยี่ยมแต่เกราะบางเกินไปเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นอย่างไรก็ตามกองทัพฝรั่งเศสเห็นว่าการเพิ่มความหนาของเกราะนั้นไม่มีความหมายเนื่องจากอาวุธต่อต้านรถถังได้พัฒนาไปมากจึงเลือกที่จะเพิ่มความเร็วและอำนาจการยิงแทนดังนั้นในปี 1966 รถถัง M47 Patton ของสหรัฐมีความหนาของเกราะถึง 243 มิลลิเมตรในขณะที่รถถัง AMX-30 มีความหนาของเกราะเพียง 80 มิลลิเมตรเท่านั้นนอกจากนั้นฝรั่งเศสเริ่มวางแผนพัฒนารถถังรุ่นต่อไปเพื่อมาทดแทน AMX-30 ตั้งแต่ในปี 1971 หลังจากมีการวิเคราะห์ว่า AMX-30 มีประสิทธิภาพด้อยกว่ารถถังหลักในระดับเดียวกันอย่างโซเวียตหลังสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ในปี 1975 มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดคุณสมบัติของรถถังรุ่นใหม่และในปี 1977 ข้อกำหนดของรถถังรุ่นใหม่ก็ได้รับการยืนยันแม้ว่าในตอนแรกจะมีการร่วมมือกับเยอรมนีในการพัฒนารถถังรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทน Leopard 1แต่เนื่องจากความเห็นไม่ตรงกันการพัฒนาร่วมกันก็จึงถูกยกเลิกไปรัฐบาลฝรั่งเศสเสนอให้ผลิตรถถัง M1 Abrams หรือ Leopard 2 ภายใต้ใบอนุญาตเพื่อประหยัดเวลาแต่กองทัพฝรั่งเศสปฏิเสธข้อเสนอนี้โดยต้องการรถถังที่พัฒนาขึ้นเองโดยฝรั่งเศสมีแผนการนำเข้ารถถังเมอร์คาวาของอิสราเอลก็ถูกปฏิเสธเช่นกันโดยกองทัพฝรั่งเศสให้เหตุผลว่ารถถังรุ่นนี้ยอมสละความคล่องตัวมากเกินไปเพื่อแลกกับการป้องกันจึงนำไปสู่การตัดสินใจพัฒนารถถังรุ่นใหม่ขึ้นมาเองด้วยเหตุนี้จึงได้มีการพัฒนารถถัง AMX-40 ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก AMX-30 กองทัพฝรั่งเศสพอใจกับอำนาจการยิงและความคล่องตัวของ AMX-40
แต่ชี้ว่าความสามารถในการป้องกันที่400มิลลิเมตรนั้นอ่อนแอเกินไปและเรียกร้องให้มีการป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่าอย่างไรก็ตามการสร้างเกราะป้องกันที่มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นจะเป็นจะต้องสร้างรถถังที่มีน้ำหนักมากกว่า50ตันจึงนำไปสู่การเริ่มต้นพัฒนารถถังรุ่นใหม่อย่างเต็มรูปแบบการพัฒนารถถังเลอแคร์เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังในปี1984โดยมีรถต้นแบบในปี1986รุ่นแรกเปิดตัวในปี1990และเริ่มประจำการในปี1993ทีนี้มาดูข้อมูลจำเพาะกันค่ะลักษณะเด่นที่สุดของรถถังเลอแคร์คือการเป็นรถถังรุ่น 3.5 รุ่นแรกของโลกสิ่งที่ทำให้แตกต่างจากรถถังรุ่นที่3คือการมีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติและการนำระบบวิโทนิกส์มาใช้เป็นครั้งแรกซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมอุปกรณ์และเครื่องมือทั้งหมดของรถถังด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวจึงทำให้ถูกจัดเป็นในรุ่น 3.5 ระบบวิโทนิกส์ในรถถังหมายถึงระบบที่มีความสามารถในการแบ่งปันข้อมูลการรบรวมถึงสถานการณ์ในสนามรบระหว่างรถถังและการส่งข้อมูลของตัวเองไปยังรถคันอื่นๆแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Busคำว่า Vitronics มาจากคำว่า Avionics ซึ่งหมายถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องบินโดยเป็นการผสมคำระหว่าง Vehicle และ Electronic เข้าด้วยกันปัจจุบันความหมายได้ขยายไปไกลคือการแบ่งปันข้อมูลระหว่างรถถังผ่านระบบ Data Bus โดยครอบคลุมถึงการแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์จากเครื่องบินและทรัพยากรอื่นๆของฝ่ายเดียวกันซึ่งได้กลายเป็นมาตรฐานในรถถังรุ่นใหม่ระบบควบคุมการยิงประกอบด้วยหน่วยความจำลอมและแรมขนาด 1GBและคอมพิวเตอร์ดิจิตอลแบบ16บิตและ32บิตช่วยให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำมีระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติและระบบเล็งอัตโนมัติที่สามารถระบุเป้าหมายอันตราย6เป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ภายใน30วินาทีและมีอัตราความแม่นยำ 80% ที่ระยะ2กิโลเมตรรถถังเลอแคร์เป็นรถถังตะวันตกรุ่นแรกที่ใช้ระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติและมีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเมื่อพลปืนเลือกชนิดกระสุนระบบจะป้อนกระสุนที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยอัตโนมัติสามารถยิงได้ถึง12นัดต่อนาทีและเนื่องจากไม่จำเป็นจะต้องมีพลปืนประจำจึงสามารถออกแบบพื้นที่ภายในให้กระทัดรัดขึ้นซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนารถถังของประเทศอื่นๆในภายหลังมาตรฐานการสื่อสารของระบบวิโทนิกส์ในรถถังเลอแคร์ใช้มาตรฐาน MIL-STD 1553B เช่นเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบิน F-16 และ FA-18โดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คิดเป็น 50% ของราคารถถังซึ่งใกล้เคียงกับสัดส่วนในเครื่องบินรบในปี 2011 ขณะที่รถถัง M1A2 ของสหรัฐมีราคาคันละ $7.56 ล้านรถถังเลอแคร์มีราคาสูงถึง $9.3 ล้านต่อคันทำให้เป็นรถถังที่มีราคาแพงที่สุดในโลกแน่นอนว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาสูงมากก็คือการที่ไม่สามารถบรรลุการผลิตในจำนวนมากได้เนื่องจากแผนการจัดซื้อของรัฐบาลฝรั่งเศสถูกลดลงจาก 1,400 คันเหลือเพียง 406 คันอันเป็นผลมาจากการลดงบประมาณต่อมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างค่ะเนื่องจากรถถังเลอแคร์ถูกพัฒนาขึ้นหลังจากที่ฝรั่งเศสถอนตัวออกจากนาโตในปี 1966 จึงไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานอาวุธของนาโตรถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 12.7 มม. และปืนควบคุมพิสัยไกลขนาด 7.62 มม. นอกจากนี้ปืนใหญ่หลักยังเป็นปืนไรเฟิลเรียบขนาด 120 มม. แบบ 52 คาลิเบอร์ซึ่งมีอัตราความเร็วปากกระบอกปืนสูงกว่าปืนใหญ่ขนาด 120 มม. แบบ 44 คาลิเบอร์ที่ใช้ในรถถังรุ่นอื่นๆในยุคเดียวกันทำให้มีอานุภาพในการเจาะทะลุทะลวงสูงกว่าดังนั้นจึงมีพลังงานโจรที่สูงกว่าปืนใหญ่ขนาด 44 คาลิเบอร์ทั่วไปและตามที่บริษัท GIAT ผู้ผลิตปืนใหญ่ระบุว่าปืนใหญ่นี้มีความเร็วปากกระบอกปืนมากกว่า 1,800 เมตรต่อวินาทีและสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ LFL 120 APF SDS ที่มีความสามารถในการเจาะทะลุเกราะหนาเกินกว่า650มิลลิเมตรได้ต่อไปเป็นเรื่องของเกราะป้องกันค่ะแม้จะเป็นเรื่องยากที่จะสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเกราะของรถถังสมัยใหม่แต่รถถังเลอแคร์ได้รับการประเมินว่ามีเกราะด้านหน้าในระดับเดียวกับรถถังเอบรามส์ของสหรัฐอย่างไรก็ตามนักวิจารณ์ทางทหารบางคนชี้ว่าบริเวณที่มีเซ็นเซอร์ที่ด้านหน้าเป็นจุดอ่อนรถถังเลอแคร์ได้นำเกราะรูปแบบใหม่ที่เป็นการผสมผสานระหว่างเกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาซึ่งได้รับการประเมินว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการป้องกันกระสุนพลังงานจน
นอกจากนี้เกราะด้านข้างของเลอแคร์ที่เสริมด้วยไทเทเนียมยังได้รับการประเมินว่ามีความสามารถในการป้องกันที่ดีกว่ารถถัง Abrams ของสหรัฐอเมริกาและยังมีการใช้ระบบเกราะแบบโมดูลทำให้สามารถเปลี่ยนส่วนที่ถูกยิงได้ในสนามรบได้ทันทีระบบป้องกันเพิ่มเติมคือเครื่องยิงลูกระเบิด Galix ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายและเครื่องลวงอินฟราเรดที่สามารถสร้างความสับสนให้กับขีปนาวุธได้นอกจากนี้ยังมีข้อได้เปรียบที่ความน่าจะเป็นในการโดนโจมตีระหว่างการต่อสู้น้อยกว่าเนื่องจากหอคอยปืนถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกว่าเมื่อเทียบกับรถถัง Abramsสุดท้ายเรามาดูที่ความคล่องตัวกันค่ะรถถังเลอแคร์ใช้เครื่องยนต์ V8X ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสมระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์กังหันแก๊สแบบที่ใช้ในเครื่องบินโดยการจ่ายเชื้อเพลิงควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านไมโครโปรเซสเซอร์และรถถังถูกออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ภายในเวลาเพียง30นาทีเท่านั้นและมีน้ำหนักรถประมาณ60ตันซึ่งเบากว่ารถถังหลักของชาติตะวันตกส่วนใหญ่ถึง10ตันส่งผลให้มีอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ดีแรงกดพื้นต่ำมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมสามารถเร่งได้ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน5วินาทีและมีความเร็วสูงสุดที่ค่อนข้างสูงที่72กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีด้วยสามารถวิ่งได้ไกลถึง547กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมน้ำมันในขณะที่รถถัง Abrams วิ่งได้เพียง418กิโลเมตรอย่างไรก็ตามเกิดปัญหาระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมทริกแตกในสภาพอุณหภูมิต่ำซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รถถังเลอแคร์พ่ายแพ้ในการแข่งขันกับรถถังเลโอพาร์ด 2 ของเยอรมนีในโครงการจัดหารถถังของสวีเดนเนื่องจากปัญหานี้เมื่อสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำสัญญาซื้อขายรถถังเลอแคร์จำนวน450คันในปี1994รถถังเหล่านี้ถูกเปลี่ยนชุดเครื่องยนต์ให้เป็นชุด Power Pack MTU ของเยอรมนีสุดท้ายเราจะมาดูรุ่นปรับปรุงล่าสุดของ Leclerc XLR กันค่ะ XLR หมายถึงรถถัง Leclerc ที่ได้รับการปรับปรุงมาดูรายละเอียดของการปรับปรุงกันบ้างค่ะการปรับปรุงประกอบด้วยการติดตั้งระบบบริหารจัดการสนามจาก Atos ติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารและยุทธวิธีดิจิทัลจากบริษัท Thales ติดตั้งอุปกรณ์รบกวนสัญญาณจากบริษัท Thales เปลี่ยนสถานียิงควบคุมพิสัยไกลเป็นระบบของบริษัท Airquosการนำระบบนำทาง GPS ใหม่มาใช้ติดตั้งชุดป้องกัน RPG และทุ่นระเบิดที่พัฒนาขึ้นมาจากชุดเกราะเสริม ASUS ติดตั้งเกราะแบบ Slang รุ่น Talion ผลิตโดยบริษัท AmSafe การอัปเกรดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เดิมและระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุง XLR อยู่ประมาณ330ล้านยูโรโดยในปี 2023 ได้มีการอัปเกรดรถถัง18คันให้เป็นสเปค XLR แล้วและกองทัพฝรั่งเศสมีแผนที่จะอัปเกรดรถถังทั้งหมด200คันภายในปี 2029 และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรถถังเลอแคร์ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ทางช่องทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องใดเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ